สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพามารดน้ำผักสลัดยามเช้านะคะเราก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกว่ารดน้ำผักสลัดแบบนี้นะคะผักหวานกรอบไม่ติดขมด้วยค่ะที่เราใช้รดนะคะทุกวันก็คือนี่ค่ะน้ำซาวข้าวหุงข้าวทุกวันอยู่แล้วก็จะมีอยู่แล้วนะคะน้ำซาวข้าวทุกวันเลยค่ะและที่จะใส่เพิ่มวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะตอนนี้ผักสลัดเราโตขนาดนี้ก็ใกล้เก็บเกี่ยวได้แล้วเราก็จะเพิ่มบำรุงด้วยนมค่ะอันนี้เป็นนมจืดนะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้ใส่ไปเลยเมื่อกี้เราใส่ก็ประมาณ20ซีซีนะคะตัวนี้นมนะคะก็ช่วยให้ดินของเรานะคะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังช่วยให้ผักสลัดเราหวานกรอบด้วยนะคะคนๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะบัวรดน้ำเราน่ารักมากถ้าบ้านไหนมีเด็กๆนะคะกินนมแล้วเหลือนะคะเป็นนมจืดนะคะได้ทุกยี่ห้อเลยแล้วก็เอามารดผักของเราได้นะคะอย่าทิ้งนะคะเพราะว่านมมีประโยชน์กับผักมากเลยนี่ค่ะรดเลยค่ะผักอันนี้ปลอดสารพิษ 100% เลยนะคะดูใบนะคะไม่เคยใส่สารใดๆทั้งสิ้นไม่เคยฉีดยาที่เป็นสารเคมีนะคะอันนี้ที่เราใช้ก็คือเราปลูกในแก้วด้วยนะคะเห็นไหมคะทุกวันก็จะลดแบบนี้นะคะส่วนนี้ก็อีกตัวหนึ่งผักสลัดเหมือนกันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ชื่อยากๆเนี่ยค่ะผสมดินก็ใช้ปุ๋ยหมักนะคะที่เราทำเองแล้วก็ที่ดูในคลิปก่อนๆนะคะเข้าไปดูได้แล้วก็รดน้ำก็นี่นะคะน้ำซาวข้าวผสมนมจืดนะคะเวลากินก็เหลือๆไว้หน่อยเอามารดน้ำผักกันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูได้นะคะผักก็จะงามแบบนี้หวานกรอบไม่ติดขมด้วยนะคะนี่ค่ะจะให้ดูแต่ละกอนะคะใหญ่มากปรุงดินดีรดน้ำดีกอก็จะใหญ่แบบนี้เลยเพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำกันดูได้นะคะสวัสดีค่ะ